Barak MX นะคะคือชื่อของระบบที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้เพื่อป้องกันน่านฟ้าไทยค่ะครับผม แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือว่าท่ามกลางตัวเลือกเยอะแยะในตลาดทำไมต้องเป็น Barak MX แล้วมันสำคัญกับประเทศไทยเรามากน้อยแค่ไหนคะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบถึงแก่นเลยค่ะใช่เลยครับ แล้วก็ถ้าจะให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงมาอยู่ตรงจุดนี้ได้เนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของความจำเป็นนี้กันก่อนเลย อืม ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ผมว่าหลายคนอาจจะลืมไปแล้ว หรือบางทีอาจจะไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำว่ามันเคยเกิดขึ้น ที่ว่านี่คือเหตุการณ์ตอนที่เราถูกโจมตีด้วยจรวด BM-21 จากฝั่งกัมพูชาใช่ไหมคะ ใช่ครับ เหตุการณ์นั้นมันเหมือนการสะกิดเราแรงๆเลยนะคะว่าเฮ้ยระบบป้องกันภัยของเรามันมีช่องโหว่อยู่นะถูกต้องครับ คือเอ่อสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับภัยคุกคามจาก BM21 เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันเป็นอาวุธที่ไฮเทคอะไรเลยนะ ค่ะ แค่นั้นเลย โห ลองนึกภาพตามนะครับจรวดเป็น10ลูกถูกยิงออกมาพร้อมกัน วิ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงมาก เรามีเวลาไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำในการตัดสินใจแล้วก็ตอบโต้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ใช่ครับสำหรับระบบป้องกันแบบเดิมๆเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นี่คือสถานการณ์ที่เรียกว่าโดนก่อนรู้ทีหลังของจริงเลย ค่ะ และมันทำให้เราเห็นเลยว่า ภัยคุกคามที่ดูเหมือนจะราคาถูกแบบนี้แหละครับ ที่มันสร้างความเสียหายได้มหาศาล พอจะเห็นภาพเลยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของการสู้กับอาวุธสุดยอดเทคโนโลยีอะไรเลย แต่เป็นการรับมือกับอะไรที่มันเรียบง่าย แต่ว่ามันโหดร้ายเพราะมันเล่นกับจุดอ่อนเรื่องเวลาของเรา ใช่เลยครับ และนั่นคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เราต้องตระหนักว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยมันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือความจำเป็นเร่งด่วนเลย อืม การมีระบบพวกนี้ไม่ใช่เพื่อจะไปเริ่มสงครามกับใครนะ แต่เพื่อลดความเสียหายจากเหตุที่ไม่คาดคิด และที่สำคัญที่สุดคือการยกระดับความอยู่รอดครับ โอเค พอความจำเป็นมันชัดเจนขนาดนี้ สุดท้ายกองทัพอากาศก็มาลงเอยที่ Barak MX ซึ่งผลิตโดยบริษัท IAI ของอิสราเอล บริษัทนี้นี่มีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ ทำไมถึงได้รับความไว้วางใจ IAI หรือ Israel Aerospace Industries เนี่ยนะครับ เป็นรัฐวิสาหกิจของอิสราเอลเลย แล้วถ้าจะให้พูดถึงจุดแข็งที่เด่นที่สุดของเขาที่ทำให้แตกต่างจากเจ้าอื่นเลยนะ ก็คือประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ ใช่ครับ สินค้าของเขาผ่านการใช้งานจริงในสนามรบมาแบบโชคโชน มันมีคำพูดหนึ่งอะครับที่ผมว่ามันสะท้อนภาพได้ดีมากๆเลยนะ เขาบอกว่า IAI ไม่ขายอาวุธจากห้องแอร์แต่ขายอาวุธที่ถูกออกแบบจากสนามรบ โอ้โห ออกแบบจากสนามรบฟังแล้วดูขลังมากเลยนะคะ แต่มันก็มีคำถามเหมือนกันนะคะว่า เอะสนามรบที่ตะวันออกกลางกับแถบอาเซียนบ้านเราเนี่ยภัยคุกคามมันจะเหมือนกันเหรอคะ เป็นคำถามที่ดีมากครับ เทคโนโลยีที่เกิดจากบริบทหนึ่งมันจะเอามาปรับใช้กับอีกที่หนึ่งได้ดีแค่ไหน คือจริงอยู่ที่บริบททางภูมิรัฐศาสตร์มันอาจจะต่างกันนะครับ แต่ถ้าเรามองไปที่ตัวภัยคุกคามในยุคปัจจุบันเนี่ย ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโดรน ขีปนาวุธร่อน หรือจรวดหลายลำกล้องแบบ BM21 ที่เราคุยกัน ภัยคุกคามพวกเนี้ยมันกลายเป็นภัยคุกคามสากลไปแล้วครับ อ๋อ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนามาเพื่อรับมือกับของพวกเนี้ยในสนามรบหนึ่งจึงเอามาปรับใช้กับอีกที่หนึ่งได้ดีมาก เพราะหลักการมันเหมือนกัน เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่ามันคือการเอาบทเรียนราคาแพงจากสนามรบจริง มาต่อยอดเป็นเทคโนโลยีที่พร้อมใช้ได้ทั่วโลก แล้วนอกจาก Barak MX เขามีผลิตภัณฑ์อะไรที่ดังๆ อีกบ้างไหมคะ มีหลายตัวเลยครับที่ดังมากๆก็อย่างเช่น ระบบป้องกันขีปนาวุธพิสัยไกลอย่าง Arrow ที่พัฒนาร่วมกับสหรัฐ อ๋อ Arrow นี่เคยได้ยินชื่อค่ะ ใช่ครับ หรือโดรนพิลิชีพฮารับที่เราเห็นข่าวในสนามรบจริงบ่อยๆ ลูกค้าของ IAI ก็มีทั่วโลกเลยครับ อินเดีย ฟินแลนด์ โมร็อกโก แล้วก็อีกหลายประเทศ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจในเทคโนโลยีของเขา พอพูดถึงเทคโนโลยีแล้ว อยากจะให้ช่วยอธิบายตัว Barak MX หน่อยค่ะ ว่าหลักการทำงานของมันเป็นยังไง มีอะไรที่ทำให้มันโดดเด่นขึ้นมาคะ ได้เลยครับ ระบบ Barak MX เนี่ย ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ มันจะมี 3 ส่วนหลักๆ คือเรดาร์ศูนย์ควบคุมสั่งการ แล้วก็แท่นยิงพร้อมขีปนาวุธ ค่ะ ตัวแท่นยิงเนี่ยจะเป็นแบบที่เราเรียกว่า vertical launch system หรือ VLS VLS โดยทั่วไปก็จะมี 8 ท่อยิงใน 1 แท่น VLS นี่คือการยิงจรวดขึ้นไปตรงๆในแนวดิ่งเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แบบในหนังที่ต้องค่อยๆหันแท่นยิงใหญ่ๆไปหาเป้าหมาย ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ข้อดีมหาศาลของ VLS ก็คือ มันสามารถยิงขีปนาวุธเข็นไปได้ทุกทิศทาง 360 องศา อ๋อ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาหันแท่นยิงเลย ซึ่งทำให้ตอบสนองต่อภัยคุกคามที่มาจากหลายทิศทางพร้อมๆกันได้ ได้เร็วกว่ามากๆเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ เร็วแบบคนละเรื่องเลย ซึ่งมันสำคัญสุดๆ ในสถานการณ์ที่เราคุยกันตอนต้น ว่ามีเวลาแค่ไม่กี่สิบวินาทีอะครับ น่าสนใจมากค่ะ แต่สุดท้ายแล้วหัวใจของมันจริงๆ ก็คงอยู่ที่ตัวจรวดที่ยิงออกไปหรือเปล่าคะว่ามันทำอะไรได้บ้างความเก่งของบารัก MX มันอยู่ตรงนี้ไหม ใช่เลยครับ นี่คือจุดที่บารัก MX มีความยืดหยุ่นสูงมากๆ เพราะมันถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนครอบครัวของขีปนาวุธเลย ครอบครัว ใช่ครับ คือมันใช้กับแท่นยิงแล้วก็ระบบควบคุมเดียวกันได้หมดเลย ทำให้เราเลือกใช้ขีปนาวุธได้ถึง 3 รุ่นหลักๆ เพื่อรับมือภัยคุกคามในระยะที่ต่างกันไป ค่ะ ตัวแรกนะครับคือบารัก MRAD ระยะยิงจะอยู่ที่ประมาณ 35 กิโลเมตร 35 กิโลเมตร ครับเหมาะกับภัยคุกคามระยะใกล้ถึงปานกลาง อย่างเช่นพวกโดรนหรือจรวดปืนใหญ่ อืม ตัวที่ 2 ขยับระยะออกไปอีก คือบารัก LRAD ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตร ค่ะ ก็สำหรับเป้าหมายที่ไกลขึ้นอย่างเครื่องบินรบ อือฮึ และตัวสุดท้ายที่เป็นรุ่นระยะไกลสุดเลยนะครับ คือบารัก ER ที่ยิงได้ไกลถึงประมาณ 150 กิโลเมตรเลยทีเดียว โห 150 กิโลเมตรเลยเหรอคะ จาก 35 ไป 70 แล้วไป 150 นี่คือ หมายความว่าถ้าเราเจอภัยคุกคามคนละแบบ เราแค่เปลี่ยนชนิดจรวดในแท่นยิงเดิมได้เลยเหรอคะ ไม่ต้องซื้อระบบใหม่ทั้งหมด ยืดหยุ่นขนาดนั้นเลยครับ นี่คือปรัชญาการออกแบบของมันเลย คือสร้างระบบที่พร้อมรับมือภัยคุกคามได้หลายรูปแบบในแพลตฟอร์มเดียว สุดยอด เราสามารถผสมขีปนาวุธทั้ง 3 รุ่นไว้ในแท่นยิงเดียวกันได้ด้วยซ้ำไปครับ อ๋อ จริงเหรอคะ ครับทำให้คนคุมเนี่ยสามารถเลือกใช้อาวุธที่เหมาะกับภัยคุกคามแต่ละอย่างได้ทันทีเลย ไม่ต้องสิ้นเปลืองใช้จรวดแพงๆ ไปยิงเป้าหมายราคาถูก ความสามารถในการรับมือที่มันหลากหลายขนาดนี้เอง ก็คงเป็นเหตุผลสำคัญที่กองทัพอากาศเลือก ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่หลายคนอยากรู้เลยค่ะ ว่าข้อตกลงที่เราเซ็นไปเนี่ย จริง ๆ แล้วเราได้อะไรมาบ้างคะ ตามข้อมูลที่เปิดเผยออกมานะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยประเทศไทยได้ลงนามจัดซื้อบารัก MX จำนวน 1 ชุดระบบ หรือที่เราเรียกกันว่า 1 แบตเตอรี่ ซึ่งในชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยแท่นยิง เรดาร์ ระบบควบคุม แล้วก็ขีปนาวุธครบชุดเลย พร้อมปฏิบัติการได้ทันที แล้ว1แบตเตอรี่นี่มันครอบคลุมพื้นที่ได้ขนาดไหนคะ เพียงพอหรือเปล่าสำหรับจุดเริ่มต้น 1 แบตเตอรี่สามารถป้องกันพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ได้ 1 จุดครับ เช่น สนามบินหลัก ฐานทัพอากาศ หรือศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ อ๋อ ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับในการสร้างขีดความสามารถ แล้วก็เรียนรู้เทคโนโลยีนี้ ส่วนมูลค่าการจัดซื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.44 พันล้านบาท หรือราวๆ 107 ถึง 108 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ งบก้อนนี้คือได้มาทั้งระบบพร้อมใช้งานเลยใช่ไหมคะ แล้วไทม์ไลน์เป็นยังไง เราจะได้เริ่มใช้เมื่อไหร่คะ ใช่ครับ งบนี้ครอบคลุมตัวระบบทั้งหมดเลย รวมถึงการฝึกอบรมบุคลากร การบูรณาการระบบเข้ากับโครงสร้างเดิมของเราด้วย ค่ะ ตามแผนที่วางไว้นะครับ ระบบจะเริ่มส่งมอบตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นไป 2026 ครับ และคาดว่าจะพร้อมปฏิบัติการได้อย่างเต็มรูปแบบภายในปี 2028 ครับ อืม ซึ่งระหว่างนั้นเราคงเป็นช่วงของการฝึกฝนทดสอบระบบให้เข้ากัน ถูกต้องครับ แล้วนี่เป็นแค่การซื้อล็อตแรกเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีแค่นี้แล้วจบไป ถูกต้องครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ การจัดซื้อครั้งนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์การปรับปรุงระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการ หรือที่เรียกว่า IADS ในระยะยาว IADS ใช่ครับ มองภาพใหญ่ก็คือ เราไม่ได้จะหยุดแค่ระบบเดียวที่เดียว แต่มีแนวโน้มว่าจะมีการขยายระบบให้ครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอื่นๆของประเทศด้วย อย่างเช่นที่ไหนบ้างคะ พอจะบอกได้ไหม ตามแผนที่เคยมีการพูดถึงกันนะครับ ก็จะครอบคลุมพื้นที่รอบดอนเมือง อุทภาว สุราษฎร์ธานีเชียงใหม่ ค่ะ รวมถึงพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญในภาคตะวันออกด้วย เป้าหมายสูงสุดคือการสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบหลายชั้น หรือ multi-layer defense ที่สามารถทำงานเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายได้ทั่วประเทศครับ คำว่าหลายชั้นหรือ multi layer defense นี่น่าสนใจค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
การด่านเดียว แต่เป็นการสร้างโซนป้องกันที่มันซ้อนกันเป็นชั้นๆทำให้ศัตรูเจาะเข้ามาได้ยากมากๆ เหมือนมีด่านหลายๆ ด่านซ้อนกันอยู่ ใช่เลยครับ ซึ่งการมี Barak MX ที่มีระยะยิงหลายระดับในตัวมันเองเนี่ย ก็ถือเป็นการสร้างระบบหลายชั้นในตัวเองแล้ว และในอนาคตก็จะเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆที่เรามีอยู่แล้วด้วย สุดยอดเลยค่ะ มาถึงอีกหนึ่งคำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้เหมือนกัน คือเมื่อเทียบกับระบบป้องกันภัยทางอากาศชื่อดังอย่าง Patriot ของสหรัฐ หรือ NASAMS ที่หลายประเทศในยุโรปใช้ เจ้า Barak MX ของเรานี่อยู่ตรงไหนคะ มันดีกว่า แย่กว่า หรือแตกต่างกันยังไง เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะแต่ละระบบเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจที่ต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะ ถ้าจะเปรียบเทียบกันต้องมองเป็นมิติไป ค่ะ เริ่มจากบทบาทและระดับการป้องกันก่อนเลยนะครับ Patriot เนี่ยถือเป็นระบบระดับยุทธศาสตร์หรือ High Tier คือเอาไว้รับมือภัยคุกคามใหญ่ ๆ เลย ใช่ครับ อย่างพวกขีปนาวุธพิสัยไกลหรือ ballistic missile เหมาะกับการป้องกันเมืองหลวงหรือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญระดับประเทศไปเลย ค่ะ ส่วน NASAM NASAM จะเป็นระบบพิสัยกลางหรือ medium range เน้นป้องกันพื้นที่เฉพาะจุด เช่น ฐานทัพ สนามบิน จากภัยคุกคามอย่างเครื่องบินรบหรือโดรน แล้ว Barak MX ของเราล่ะคะ Barak MX จะอยู่กึ่งกลางระหว่าง 2 ระบบนี้ครับโดยความสามารถในการเปลี่ยนชนิดขีปนาวุธที่คุยกันไป มันเลยยืดหยุ่นสูงมาก สามารถปรับบทบาทได้ตั้งแต่พิสัยกลางไปจนถึงพิสัยไกลเลย ถ้าอย่างนั้นในแง่ของระยะยิง ถ้าให้เรียงลำดับกันเลย ใครไกลที่สุดคะ ถ้าพูดถึงระยะยิงไกลสุด Patriot คือแชมป์ครับบางรุ่นยิงได้ไกลถึง 100-160 กิโลเมตรเลย อือหือ ในขณะที่ NASAM จะสั้นกว่าอยู่ที่ประมาณ 25-50 กิโลเมตร ค่ะ ส่วน Barak MX อย่างที่เราคุยกัน มีตั้งแต่ 35 70 ไปจนถึง 150 กิโลเมตรในรุ่น ER ซึ่งทำให้ในบางภารกิจเนี่ยมันมีความสามารถที่ใกล้เคียงกับ Patriot เลยทีเดียว แต่ยืดหยุ่นกว่ามาก ประเด็นเรื่องความยืดหยุ่นนี่น่าสนใจมากค่ะ ดิฉันเห็นในข้อมูลว่า มีอีกเรื่องที่ Barak MX กับ NASAMS ดูจะทันสมัยกว่า Patriot ก็คือ เรื่องสถาปัตยกรรมของระบบ ที่เรียกว่า Network Centric คำนี้มันหมายความว่าอะไรคะ สำคัญมากครับ และนี่คือจุดที่เปลี่ยนเกมเลย คือสมัยก่อนระบบอย่าง Patriot รุ่นแรกๆนะครับจะพึ่งพาเรดาร์ใหญ่ๆตัวเดียวเป็นหลัก อืม ถ้าศัตรูทำลายเรดาร์หลักของคุณได้ ระบบทั้งระบบก็เหมือนคนตาบอดไปเลย อ๋อ แต่พอเป็นระบบเครือข่ายหรือ Network Centric แบบที่ Barak MX และ NASAMS ถูกออกแบบมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันหมายความว่าส่วนประกอบต่างๆ ทั้งเรดาร์ ศูนย์ควบคุม แท่นยิง สามารถวางกระจายตัวออกจากกัน แล้วเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายข้อมูลได้ครับ เหมือนมีตาหลายคู่ทำงานร่วมกัน ใช่เลยครับ เหมือนมีตาหลายคู่ทำงานร่วมกัน ถึงจะโดนทำลายไปจุดหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็ยังทำงานต่อได้ ยังแชร์ข้อมูลเป้าหมายให้กันได้ มันคือการออกแบบที่เน้นความอยู่รอด และความยืดหยุ่นในสนามรบจริง เข้าใจเลยค่ะ มันคือปรัชญาการออกแบบที่ใหม่กว่า และปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องต้นทุน กับกำลังพลที่ต้องใช้ ใน 3 ตัวนี้แตกต่างกันมากไหมคะ ๆ แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ Patriot เนี่ยแพงที่สุด ทั้งราคาซื้อ การบำรุงรักษา แล้วก็ต้องใช้กำลังพลต่อ1แบตเตอรี่เยอะมาก อาจจะถึง 70-90 คนเลย โห เยอะมาก ส่วน NASAMS ก็จะมีต้นทุนที่ต่ำกว่ามาก ใช้กำลังพลน้อยกว่า แล้ว Barak MX ของเราอยู่ตรงไหนในสมการนี้คะ Barak MX จะอยู่ตรงกลางครับ โดยทั่วไปจะมีราคาสูงกว่า NASAMS แต่ก็ยังถือว่าน้อยกว่า Patriot มากเมื่อเทียบประสิทธิภาพต่อราคา อืม มันคือจุดที่สมดุลระหว่างขีดความสามารถที่สูงกับต้นทุนที่สมเหตุสมผลครับ ถ้าอย่างนั้นก็สรุปได้ว่าไม่ใช่เรื่องของว่าระบบไหนดีที่สุด แต่เป็นเรื่องของความเหมาะสมกับภารกิจ งบประมาณ แล้วก็ยุทธศาสตร์ของแต่ละประเทศมากกว่า ถูกต้องที่สุดครับ ซึ่งสำหรับประเทศไทย Barak MX ก็คือตัวเลือกที่ลงตัวที่สุดในตอนนี้ ใช่ครับ Barak MX คือตัวเลือกที่อยู่ตรงกลาง มีความสมดุลที่ดีมาก มันยืดหยุ่นสูง รับมือภัยคุกคามได้หลายระดับ และที่สำคัญคือมันถูกออกแบบมาเพื่อทำงานเป็นเครือข่าย ซึ่งมันสอดคล้องกับแนวทางการป้องกันภัยในสงครามยุคใหม่พอดี สรุปแล้วการจัดหา Barak MX ในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธมาประจำการเฉยๆนะคะ แต่มันคือการตอบสนองต่อช่องโหว่ด้านความมั่นคงที่เคยเกิดขึ้นจริง และที่สำคัญกว่านั้น คือการวางรากฐานสำหรับยุทธศาสตร์การป้องกันภัยทางอากาศระยะยาวของประเทศ ด้วยระบบที่ทันสมัย ยืดหยุ่น และพร้อมที่จะเชื่อมต่อเป็นเครือข่ายในอนาคต ใช่ครับ แล้วผมอยากจะทิ้งท้ายให้คิดต่อไปอีกนิดว่า
การมีระบบที่ดีเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะ ค่ะ แต่ความท้าทายที่แท้จริงหลังจากนี้ คือการบูรณาการระบบนี้เข้ากับเครือข่ายเรดาร์และระบบป้องกันอื่น ๆ ที่ไทยมีอยู่เดิม รวมทั้งการฝึกฝนบุคลากรให้สามารถดึงศักยภาพสูงสุดของมันออกมาใช้ เพื่อสร้างปราการเวหาที่ไร้รอยต่ออย่างแท้จริงครับ อืม คำถามต่อไปจึงไม่ใช่แค่ว่าเรามีอะไร แต่คือเราจะใช้มันให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้อย่างไร ในวันที่ภัยคุกคามเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นทุกวันครับ